ยุคที่คอนเทนต์วิดีโอได้รับความนิยมอย่างสูงไม่ว่าจะเป็น YouTube, Netflix, TikTok หรือคอร์สเรียนออนไลน์ความต้องการซับไตเติลหรือคำบรรยายใต้ภาพก็เพิ่มขึ้นอย่างมากงานรับทำซับไตเติลจึงกลายเป็นอาชีพเสริมที่สามารถทำได้จากที่บ้านเหมาะสำหรับผู้ที่มีทักษะด้านภาษาการพิมพ์และความละเอียดรอบคอบงานรับทำซับไตเติลคืออะไรการทำซับไตเติลเป็นกระบวนการเพิ่มข้อความคำบรรยายลงในวิดีโอเพื่อช่วยให้ผู้ชมเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักได้แก่ซับไตเติลแบบตรงตัวถอดคำพูดจากเสียงในวิดีโอเป็นข้อความเช่นการทำซับสำหรับวิดีโอสัมภาษณ์หรือรายการข่าวซับไตเติลแปลภาษาแปลจากภาษาต้นฉบับเป็นอีกภาษาหนึ่งเช่นแปลจากภาษาอังกฤษเป็นไทยหรือไทยเป็นอังกฤษใครที่เหมาะกับอาชีพนี้ผู้ที่มีทักษะฟังและพิมพ์ได้เร็วคนที่มีความรู้ด้านภาษาต่างประเทศคนที่ชอบดูหนังหรือคอนเทนต์วิดีโอและสนใจงานด้านการแปลนักศึกษาหรือพนักงานที่ต้องการหารายได้เสริมจากที่บ้านรายได้จากการทำซับไตเติลค่าจ้างเริ่มต้นอยู่ที่ 100-500 บาทต่อวิดีโอขึ้นอยู่กับประเภทของซับงานที่ต้องแปลภาษาจะมีอัตราค่าจ้างสูงขึ้นอาจอยู่ที่ 500-2,000 บาทต่อวิดีโองานที่ต้องทำซับแบบมีไทม์โค้ดจับเวลาตรงกับเสียงจะได้ราคาสูงกว่าเครื่องมือที่ใช้ในการทำซับไตเติลเช่น YouTube Subtitle Editor สำหรับทำซับไตเติลให้วิดีโอ YouTube Google Translate ช่วยแปลภาษาเบื้องต้น Amara เครื่องมือทำซับออนไลน์ที่ใช้งานง่ายวิธีหาลูกค้าและเริ่มต้นอาชีพสมัครทำงานบนแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์เช่น Fastwork, Upwork หรือ Freelancer เสนอบริการในกลุ่ม Facebook หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียติดต่อยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์หรือบริษัทที่ต้องการซับไตเติลเรียนรู้การใช้ซอฟต์แวร์ทำซับและฝึกฝนให้คล่องเคล็ดลับเพิ่มรายได้ฝึกพิมพ์สัมพันธ์ให้เร็วขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณงานพัฒนาทักษะด้านภาษาเพื่อรองรับงานแปลที่มีค่าตอบแทนสูงเรียนรู้เทคนิคการใช้ซอฟต์แวร์ทำซับให้เชี่ยวชาญรับงานแบบแพ็กเกจเช่นซับไตเติลบวกตัดต่อวิดีโอเพื่อเพิ่มมูลค่าบริการอาชีพเสริมรับทำซับไตเติลเป็นงานที่มีความต้องการสูงเหมาะสำหรับคนที่มีทักษะการฟังพิมพ์และแปลภาษาสามารถเริ่มต้นได้ง่ายโดยไม่ต้องลงทุนมากหากมีการฝึกฝนและพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องงานนี้สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงและกลายเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้